U.S. Marines 1st Battalion 5th Marine Regiment 1st Marine Division นาวิกโยธินสหรัฐกองพันที่ 1 กรมนาวิกโยธินที่ 5 กองพลนาวิกโยธินที่ 1 เข้าร่วมในการฝึกประเมินความพร้อมรบของนาวิกโยธิน Marine Corps Combat Readiness Evaluation บนค่ายนาวิกโยธิน Pendleton Marine Corps Base Camp Pendletonแคลิฟอร์เนีย18 กันยายน 2019 กรมนาวิกโยธินที่ 5 ดำเนินการขนาดกรมทหารราบสำหรับกองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 5 และกองพันที่ 2 นาวิกโยธินที่ 5 ตลอดจนกองบังคับการกรมเพื่อเพิ่มความสามารถในการรบและความพร้อมรบของกรม Marine Corps Combat Readiness Evaluation ทำหน้าที่เป็นข้อพิสูจน์แนวคิดสำหรับความพร้อมรบของหน่วยทหารขนาดกรมในอนาคตดำเนินการเตรียมความพร้อมในระดับหน่วยตามความชำนาญเฉพาะของกิจที่ได้รับจนถึงการบูรณาการกำลังขนาดใหญ่เข้าด้วยกันเพื่อฝึกการปฏิบัติภายใต้สถานการณ์ตามแผนการฝึกภาคสนามเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังรบในการปฏิบัติการและเป็นการทดสอบแผนการปฏิบัติรวมไปถึงระบบการควบคุมการบังคับบัญชาระบบการสื่อสารการส่งกลับสายแพทย์และการส่งกำลังบำรุงในภาพรวมการฝึกรบเกิดขึ้นในช่วง10 วันเป็นข้อพิสูจน์แนวคิดสำหรับอนาคตในการประเมินความพร้อมรบของนาวิกโยธินระดับกรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของกำลังพลส่วนต่างๆทางยุทธวิธีในสงครามตามแบบและเพื่อเป็นการทดสอบความพร้อมรบของหน่วยระดับกรมกองพันหน่วยขึ้นตรงกองพลนาวิกโยธิน Corporal Harrison Bowman Motorman พลปืนคอพลยิงเครื่องยิงลูกระเบิด Corporal Hunter Bradway Forward Observer ผู้ตรวจการหน้าCorporal Cristobal Cielo Forward Observer Private First Class Miguel Perello Motorman ทำการเดินป่าระยะไกล Lance Corporal Josue Salas Rifleman พลปืนเล็กนั่งอยู่ในตำแหน่งการระวังป้องกัน Charlie Company กองร้อย Charlie ทำการเดินป่าระยะไกลขึ้นเนินเขา Lance Corporal Ethan Milliken Riflemanบอกทางให้กับผู้แสดงเป็นพลเรือนไปยังบริเวณล้อมรั้วค่ายจำลอง Lance Corporal Cody Wilkinson Rifleman Lance Corporal Isaac McCoy Rifleman Lance Corporal Anthony Hall Rifleman U.S. Navy HM3 Hospital Corpsman 3rd Class Ruben De La Torre Corpsman ทหารเรือเสนารักษ์ประจำการนาวิกโยธินทำการระวังป้องกันรักษาพื้นที่การคุ้มครอง Corporal Skylar Clark Rifleman ทำการขนกล่องกระสุนปืนกล Private First Class Barrett Lemire Infantry Assaultman คอยเฝ้าดูบริเวณค่ายพลเรือนจำลอง Lance Corporal Joseph Season Rifleman ทำการดันเหยือกน้ำขึ้นไปบนยานพาหนะทำการคอยเฝ้าดูบริเวณค่ายพลเรือนจำลอง Sergeant Matthew Trevor Sergeant Tyler Grant Infantry Assaultman Lance Corporal Justin Specht Transmission System Operator ผู้ปฏิบัติการระบบส่งกำลังทำการระวังป้องกันรถสเตอร์น้ำสเตอร์นบก Amphibious Assault Vehicle U.S. Navy Corpsman เสนารักษ์และ Lance Corporal Kyle Coolers Assault Amphibian Vehicle Crew Member จากกองพันรถสเตอร์น้ำสเตอร์นบกที่ 3 กองพลนาวิกโยธินที่ 1 มีส่วนร่วมในการอพยพผู้บาดเจ็บจำลองหรือการส่งกลับกำลังพลสูญเสีย Simulated Casualty Evacuation U.S. Navy HM2 Andrew Franco Corpsman เข้าสู่ยานสเตอร์น้ำสเตอร์นบกทำการเขียนประเมินการส่งกลับผู้บาดเจ็บตะโกนบอกจำนวนผู้บาดเจ็บสูญเสีย Sergeant Matthew Trevor ทำการระวังป้องกันทำการบอกทิศทางตรงท้ายยานพาหนะในการลำเลียงกำลังพลบาดเจ็บสูญเสียเข้าไปในรถสเตอร์น้ำสเตอร์นบก Corporal Joshua Meadows Rifleman Lance Corporal Miguel Robles Rifleman Private First Class Christopher Rambo Motor Transport Operator ผู้ปฏิบัติการขนส่งยานยนต์ Corporal Jonathan Ardon Rifleman จ้องมองที่เลนส์กล้องโดยการกดชัตเตอร์ถ่ายภาพของ Lance Corporal Alexa Hernandez
Corporal ฮวนอโกสตา Rifleman ทำการเฝ้าระวังเขตการยิง Corporal Riley Richardson Rifleman ทำการพรางอาวุธ Lance Corporal Caleb Perez Rifleman ทำการใช้วัสดุเพื่อพรางหมวกเคฟลาร์ของเขา การเดินทัพทางยุทธวิธี 20 ไมล์สู่การประลองการต่อสู้ที่ท้าทาย การฝึกเดินทางไกลมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายโดยการเดินทางด้วยเท้าทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพกรมนาวิกโยธินที่ 5 เพิ่งเสร็จสิ้นการประเมินการรบที่ใหญ่ที่สุดของหน่วยตั้งแต่กองกำลังเปลี่ยนมาตรฐานในการทดสอบรวมถึงเพิ่มระยะทางอีกกว่า 7 ไมล์ในการเดินทางไกลกองพันที่ 1 และกองพันที่ 2 กรมนาวิกโยธินที่ 5 กองพลนาวิกโยธินที่ 1 เดินทางไกลขึ้นเขาเป็นระยะทาง 20 ไมล์ด้วยน้ำหนักบรรจุพร้อมรบ 70 ปอนด์ภายในเวลา 8 ชั่วโมงก่อนเริ่มภารกิจทางยุทธวิธีที่แคมป์เพนเดลตันรัฐแคลิฟอร์เนียในช่วงการฝึกซ้อม 10 วันซึ่งจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนกันยายนเป็นจุดหมายล่าสุดในการฝึกของนาวิกโยธินในการจัดกำลังก่อตั้งรูปขบวนขนาดใหญ่เคลื่อนตัวที่ระยะไกลในสถานการณ์ทางยุทธวิธีส่วนสนับสนุนส่วนระวังป้องกันและส่วนโจมตีมีหน้าที่ต่อสู้กับข้าศึกณบริเวณที่หมายด้วยการยิงและดำเนินกลยุทธ์หน่วยทหารทั้งสองคาดว่าจะสามารถดำเนินกลยุทธ์ระดับกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเล Marine Expeditionary Force ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งรวมถึงรัสเซียสำหรับสมรภูมิยุโรปบนชายฝั่งตะวันออกและจีนสำหรับสมรภูมิแปซิฟิกสำหรับชายฝั่งตะวันตกการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความขัดแย้งที่มีขอบข่ายเล็กลงในช่วงทศวรรษ 1990 และความขัดแย้งในการต่อต้านการก่อความไม่สงบและการต่อต้านการก่อการร้ายที่ยาวนานหลายทศวรรษของอิรักและอัฟกานิสถานได้เห็นการหมุนเวียนของหน่วยนาวิกโยธินเป็นส่วนใหญ่หรือกระทั่งเล็กกว่านั้นโดยกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นนาวิกโยธิน Marine Air Ground Task Force สำหรับวัตถุประสงค์พิเศษที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจที่มีขอบเขตจำกัดโดยมาตรฐานใหม่ยังเพิ่มการฝึกยุทธวิธีโดยเน้นว่าการเดินทัพจะไม่เป็นเพียงภารกิจเดียวและการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ส่งผลเพียงแค่น้ำหนักของสัมภาระเท่านั้นนาวิกโยธินเหล่าทหารราบจะต้องปฏิบัติงานตามมาตรฐานซึ่งรวมไปถึงหน่วยการต่อสู้ภาคบนบกก็จะทำการเดินทัพตามกำหนดเวลาเช่นกันแต่ก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกองพันทหารช่างสนามกองพันลาดตระเวนหุ้มเกราะเบากองพันรถถังกองร้อยประสานงานการยิงปืนทางอากาศและทางเรือกรมทหารปืนใหญ่กองพันรถสเตอร์น้ำสเตอร์บกและกองพันป้องกันภัยทางอากาศในระดับความสูงต่ำพวกเขาจะต้องเคลื่อนที่ 15 กิโลเมตรด้วยสัมภาระ 55 ปอนด์ภายในเวลาไม่ถึง 4 ชั่วโมงทหารปืนใหญ่รถถังนาวิกโยธินยานสเตอร์น้ำสเตอร์บกและทหารช่างมีข้อกำหนดในการขึ้นเขา 15 กิโลเมตรเป็นเวลา 4 ชั่วโมงน้ำหนักบรรทุกสัมภาระ 55 ปอนด์สำหรับการสู้รบ 70 ปอนด์สำหรับการโจมตี 90 ปอนด์สำหรับบรรทุกในการเดินทัพและ 150 ปอนด์สำหรับน้ำหนักบรรทุกเพื่อดำรงสถานการณ์รบนาวิกโยธินที่มีส่วนร่วมในดำเนินการ 20 ไมล์หรือ 32 กิโลเมตรเดินทัพพร้อมด้วยยุทธภัณฑ์ที่จำเป็นในภารกิจของพวกเขาและจากนั้นเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สภาพแวดล้อมการสู้รบจำลองโดยทันทีกับกองกำลังศัตรูที่มีศักยภาพใกล้เคียงกันกับฝ่ายตรงข้ามต่างกองพันที่ประกอบด้วยกองพันที่ 2 นาวิกโยธินที่ 4 หน่วยจำลองฝ่ายศัตรูการฝึกประเมินความพร้อมรบของนาวิกโยธินไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางไกลขึ้นเขาโดยจะทดสอบความสามารถของหน่วยในภารกิจหลักให้สำเร็จในสภาพแวดล้อมทางยุทธวิธีซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การโจมตียกพลขึ้นบกการยิงสนับสนุนไปจนถึงการป้องกันการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีหน่วยต่างๆจะต้องผ่านการฝึกประเมินความพร้อมรบทุก 2 ปีหรือ 1 ครั้งในระหว่างวงรอบของการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังออกไปประจำการเพื่อปฏิบัติภารกิจยังฐานทัพต่างๆของสหรัฐอเมริกา U.S. Marine Corps Video by Corporal Austin Herbert เรียบเรียงและแปลโดย Wannabe Hunter
Geronimo, Cherokee 8. Grapnel. Left leg, especially. Yeah, with like the strap two people. That's just a simple where towards sunset or towards sunrise. 까마귀 있고 까마귀 있고 They have any weapons? 차는 없어 차는 없어. I got it right here. Over here. Have a good